อาวุธสำคัญที่เริ่มมีการใช้อย่างแพร่หลายในสงครามยุคกลางคือปืนใหญ่ที่สามารถบรรจุดินปืนได้จำนวนมากยิงได้จากระยะไกลมีอำนาจการทำลายล้างสูงสามารถเจาะกำแพงเมืองที่แน่นหนาทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ป้อมปราการแบบเดิมๆที่เคยปกป้องเมืองได้เสมอมาเริ่มหมดความหมายชาวยุโรปจึงเริ่มคิดค้นนวัตกรรมที่แปลกใหม่ในยุคนั้นเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเรียกกันว่า Starfort หรือป้อมรูปดาวซึ่งเมื่อมองจากมุมสูงจะเห็นภูมิทัศน์ที่สะท้อนถึงความสวยงามแบบสมมาตรอันน่าทึ่งของยุคเรเนซองส์หรือยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ 16-17 จนกลายมาเป็นสถาปัตยกรรมที่เปรียบได้ดั่งงานศิลปะในปัจจุบันอับดุลไททูบจะพาไปทำความรู้จักกับป้อมรูปดาวนวัตกรรมที่ช่วยป้องกันเมืองในยุคโบราณได้เป็นอย่างดีไปติดตามกันครับก่อนหน้าที่ป้อมรูปดาวจะถือกำเนิดขึ้นป้อมปราการหรือกำแพงเมืองส่วนใหญ่มักสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่แน่นหนาล้อมรอบเมืองเอาไว้ด้านในอาจอยู่บนภูเขาเพื่อความได้เปรียบทางชัยภูมิมองเห็นข้าศึกได้ในระยะไกลส่วนป้อมบนที่ราบก็อาจจะมีคูน้ำล้อมรอบแต่เมื่อมีการนำปืนใหญ่มาใช้ในการรบป้อมในยุคโบราณไม่สามารถต้านทานแรงระเบิดได้คู่ต่อสู้เพียงยิงปืนใหญ่จากระยะไกลก็สามารถทำลายกำแพงเมืองจากนั้นทหารก็สามารถบุกเข้าไปภายในตัวเมืองได้จึงได้เกิดแนวคิดที่จะพัฒนาระบบป้อมปราการแนวใหม่โดยถือกำเนิดครั้งแรกในช่วงกลางศตวรรษที่ 15 ในคาบสมุทรอิตาลีจากวิศวกรทหารอิตาเลียนลักษณะสำคัญของป้อมรูปดาวคือมีรูปทรงเหมือนกับเกล็ดหิมะตัวกำแพงเตี้ยกว่ากำแพงแบบเดิมแต่หนากว่าเพื่อลดแรงกระแทกจากการระเบิดทั้งยังซับซ้อนมากกว่ามีส่วนของเชิงเทินหรือมุกที่เป็นรูปสามเหลี่ยมซ้อนกันหลายชั้นและหลายแฉกเพื่อช่วยในเรื่องของการป้องกันมีไว้สำหรับให้ทหารขึ้นไปประจำการช่วยกันสอดส่องดูแลตามแนวกำแพงและป้องกันการโจมตีจากปืนใหญ่ได้หลายทางแถมยังยิงโต้ตอบกับศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมไปถึงการทำคูน้ำให้กว้างขึ้นทำทางเดินเป็นทางลาดชันช่วยกำจัดจุดอับเมื่อมองลงมาจากด้านบนทำให้ข้าศึกเข้ามาใกล้เมืองไม่ได้ที่สำคัญคือสร้างขึ้นโดยใช้หลักการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่แม่นยำอย่างมากป้อมรูปดาวไม่ได้เกิดขึ้นจากการออกแบบของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องราว300 ปีของวิศวกรและสถาปนิกชาติต่างๆในยุโรปจึงทำให้เกิดเป็นป้อมที่ทั้งสวยงามมีระเบียบแบบแผนที่ชัดเจนมากด้วยประโยชน์ในการใช้งานฟรานเชสโก ดีจอร์โจ มาร์ตินีวิศวกรและสถาปนิกชาวเมืองเซียนาในอิตาลีเป็นผู้เขียนตำรางานวิศวกรทางการทหารและเป็นคนแรกที่สร้างตัวอย่างป้อมที่มีมุมแหลมได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาหรือผู้ริเริ่มงานก่อสร้างป้อมในรูปแบบนี้จากนั้นยังมีกลุ่มของนักออกแบบเช่นไมเคิลแองเจโลสกามอสซี่ที่ช่วยให้ป้อมรูปดาวมีความสมบูรณ์มากขึ้นโดยเฉพาะมิเกเลซานมิเกลีผู้ที่เป็นทั้งสถาปนิกและนักวางผังเมืองของเวนิสที่เผยแพร่แนวคิดและพัฒนาให้ป้อมรูปดาวเป็นที่รู้จักในวงกว้างป้อมปรามาโนวาตั้งอยู่ใกล้กับพรมแดนระหว่างประเทศอิตาลีและสโลเวเนียในปัจจุบันเป็นหนึ่งในป้อมรูปดาวที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดในโลกได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อกว่า 400 ปีก่อนโดยการสนับสนุนจากรัฐเวนิสเพื่อป้องกันศัตรูจากชายแดนด้านตะวันออกเฉียงเหนือเช่นจักรวรรดิออตโตมันเป็นป้อมปราการที่ล้อมรอบเมืองปรามาโนวามีการวางผังเมืองแบบรัศมีขยายออกจากจัตุรัสกลางรูปหกเหลี่ยมออกไปเป็นวงแหวน9เหลี่ยมทรงดาว9แฉกโดยมีศูนย์กลางร่วมกันและมีถนนตัดผ่านตรงไปสู่มุมแต่ละมุมซึ่งผ่านการคำนวณมาอย่างแม่นยำโดยป้อมรูปดาวที่อยู่ด้านนอกสุดจะมี2ชั้นซ้อนกันอยู่เป็นเมืองป้อมปราการที่ปฏิวัติแนวคิดดั้งเดิมป้องกันการโจมตีจากปืนใหญ่มีกำแพงเชิงเทินทำมุมที่ซับซ้อนทำให้สามารถยิงปืนออกมาจากในเมืองได้โดยที่ข้าศึกมองไม่เห็นการทับซ้อนของเชิงเทินยังช่วยลดจุดอับสายตาเมืองปรามาโนวาจึงเป็นเมืองในอุดมคติของยุคเรเนซองส์โดยเมื่อแรกสร้างไม่มีใครกล้าเข้าไปอาศัยอยู่จนต้องเอาไว้ขังนักโทษแต่ในที่สุดก็มีประชากรเข้ามาตั้งรกรากรวมมากกว่า 5,000 คนนอกจากนี้อิตาลียังมีป้อมอเล็กซานเดรียอีกหนึ่งป้อมรูปดาวหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่มีชื่อเรียกของป้อมย่อยบริเวณมุมทั้ง6ตามชื่อนักบุญล้อมรอบด้วยคูน้ำเป็นป้อมปราการหลักที่สร้างโดยราชวงศ์ซาวอยแห่งอาณาจักรซาร์ดิเนียอยู่บนเส้นทางยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าถนนสเปนเป็นจุดป้องกันการเชื่อมต่อระหว่างท่าเรือทางตอนใต้ของสเปนกับยุโรปเหนือ
ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเครื่องแบบและอาวุธของอิตาลีสำหรับประเทศฝรั่งเศสมีวิศวกรทางการทหารคนสำคัญในรัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14คือเซบาสเตียนเลอแพลสเดอโวบองผู้ยกระดับป้อมรูปดาวจนโดดเด่นราวกับเป็นงานศิลปะเนฟบริซาร์กเมืองใหม่ที่สร้างขึ้นบนริมฝั่งแม่น้ำไรน์หลังฝรั่งเศสสูญเสียเมืองชื่อเดียวกันนี้ที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำไปให้กับเยอรมนีโดยทางภาษาเยอรมันออกเสียงว่าไบรซักแต่ฝรั่งเศสเรียกว่าบริซาร์กและตั้งชื่อเมืองที่สร้างขึ้นใหม่เป็นชื่อเดิมแต่เพิ่มคำว่าเนิร์ฟซึ่งมีความหมายว่าใหม่เข้าไปข้างหน้าเนิร์ฟบริซาร์กจึงมีทั้งการวางผังเมืองเป็นรูปแปดเหลี่ยมและมีป้อมรูปดาวล้อมรอบเป็นต้นแบบของเมืองและป้อมแบบเดียวกันนี้ที่สร้างตามมาภายหลังโรครัวเมืองในภูมิภาคอาร์เดนส์ที่มีอยู่แล้วและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และการทหารและโวบองเข้ามาปรับปรุงให้ล้อมรอบด้วยป้อมปราการรูปดาว5แฉกส่วนเซนต์มาร์ตินเดเรก็เป็นป้อมปราการที่แปลกกว่าป้อมอื่นๆตรงที่ตั้งอยู่บนเกาะซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของผลงานที่ผ่านการคิดออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโดยโวบองเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆในยุโรปแต่มีป้อมรูปดาวมากที่สุดในโลกถึง97แห่งด้วยเหตุผลว่าภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบไม่มีภูเขาสูงจึงต้องอาศัยการจัดการพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพเมนโนวานคูฮอนเป็นวิศวกรทางทหารชาวดัชที่พัฒนาป้อมรูปดาวในเนเธอร์แลนด์เป็นคู่แข่งคนสำคัญกับโวบองในฝรั่งเศสนาเดนเป็นป้อมรูปดาวที่เป็นผลงานชิ้นเอกของคูฮอนสร้างขึ้นในศตวรรษที่17ที่มีแนวป้องกันหลายชั้นทั้งชั้นในและชั้นนอนเป็นการป้องกันเชิงรุกที่ไม่ได้เพียงแค่นั่งรอฆ่าศึกอยู่ในป้อมแต่สามารถยิงสกัดจากภายในทั้งยังใช้ประโยชน์จากการขึ้นลงของระดับน้ำใต้ดินของเนเธอร์แลนด์มีการขุดคูน้ำ2ชั้นแบบเปียกและแบบแห้งโดยหากมองจากมุมสูงจะเห็นเป็นดาวหลายแฉกซ้อนกันหลายชั้นได้อย่างชัดเจนนอกจากนี้เนเธอร์แลนด์ยังมีอีกหนึ่งป้อมสำคัญคือบรูทองส์ป้อมรูปดาว5แฉกที่อยู่นอกเมืองใกล้กับชายแดนสร้างขึ้นในปี 1593 เพื่อป้องกันการรุกรานจากเยอรมนีและสเปนทั้งยังมีบทบาทสำคัญอย่างมากในช่วงสงคราม80ปีคือในช่วงปี 1568 ถึง 1648 ที่ชาวดัชพยายามปลดแอกตนเองเป็นอิสระจากการปกครองของราชอาณาจักรสเปนที่มีอำนาจในขณะนั้นป้อมรูปดาวเป็นสถาปัตยกรรมทางการทหารที่เคยได้รับความนิยมอย่างมากแพร่หลายทั่วยุโรปอาทิโปรตุเกสเดนมาร์กและโปแลนด์รวมไปถึงทวีปอื่นๆราว44ประเทศทั่วโลกสามารถพบได้ทั้งในอินเดียและญี่ปุ่นอย่างไรก็ตามอนุภาคของอาวุธและกลยุทธ์ทางการรบได้มีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องทำให้ในระยะต่อมาป้อมรูปดาวไม่ใช่นวัตกรรมทางการสงครามที่มีประสิทธิภาพอีกต่อไปและด้วยนวัตกรรมที่ก้าวหน้าทำให้ปัจจุบันเราสามารถมองเห็นป้อมรูปดาวได้จากมุมสูงจึงยิ่งแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะทางการทหารที่มาพร้อมกับความสวยงามในหลายประเทศป้อมรูปดาวจึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวส่วนสาธารณะเอาไว้จัดแสดงมหรสพต่างๆหรือแม้แต่เป็นที่พักโรงแรมประเทศไทยก็มีการสร้างป้อมรูปดาวกันมาตั้งแต่สมัยพระนารายมหาราชซึ่งตรงกับคริสตศตวรรษที่17สมัยพระเจ้าหลุยส์ที่14แห่งฝรั่งเศสส่งคณะทูตมาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทยและมีการสร้างป้อมตามแบบตะวันตกบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาที่เชื่อมต่อจากอยุธยาชั้นนอกออกไปยังทะเลอ่าวไทยเรียกกันว่าป้อมบางกอกซึ่งก็คือบริเวณกรุงเทพมหานครและฝั่งธนบุรีในปัจจุบันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถสังเกตการฆ่าศึกได้เป็นอย่างดีบันทึกแบบก่อสร้างจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติกระทรวงทหารเรือประเทศฝรั่งเศสปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนว่าป้อมบางกอกมีด้วยกัน2ป้อมบน2ฝั่งแม่น้ำคือป้อมวิชัยประสิทธิ์สร้างเป็นกำแพง8เหลี่ยม2ชั้นและป้อมวิชัยเยนเป็นป้อมรูปดาวแบบเดียวกับที่ได้รับความนิยมอยู่ในฝรั่งเศสในขณะนั้นและนับได้ว่าเป็นป้อมปราการรูปดาวแห่งแรกในไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยมีคณะวิศวกรทหารเรือจากฝรั่งเศสนำโดยเชอวาดิเย่เดอโฟแบงมาช่วยออกแบบควบคุมการก่อสร้างและมีเจ้าพระยาวิเชยเยนขุนนางต่างชาติที่รับราชการในไทยเป็นตัวแทนในการกำกับดูแลต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ได้มีการรื้อป้อมวิชัยเยนออกไปจึงเหลือแต่เพียงป้อมวิชัยประสิทธิ์ซึ่งยังได้รับการบูรณะเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันตั้งอยู่ใกล้กับพระราชวังเดิมกรุงธนบุรี
CBD Sleep Capsule ช่วยเสริมสมดุลให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้นโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมในทันทีผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมดุลการนอนในระยะยาวและสร้างสุขนิสัยการนอนที่ดีโดยไม่ทำให้เกิดการเสพติดครับผู้ใช้ที่มักมีความเครียดหรือคิดมากก่อนนอนรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยลดอาการฟุ้งซ่านทำให้โฟกัสลดลงอย่างนุ่มนวลครับทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ